สหรัฐอเมริกามีอะไร Mechanical genius joins with the muscle of millions of men working to win for the ways of freedom. ทำไมเขาถึงสั่งให้ประเทศนู้นประเทศนี้ทำตามในสิ่งที่เขาต้องการได้ถึงแม้ว่าบางคำสั่งนั้นมันจะขัดกับผลประโยชน์ของประเทศที่ถูกสั่งก็ตาม I'm announcing more than 500 new sanctions. ทำไมถึงสั่งให้ยุโรปเลิกซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียทั้งที่ยุโรปก็รู้นะว่าถ้าไม่มีน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียแล้วเศรษฐกิจของประเทศจะแย่ซึ่งมันก็แย่จริงๆมันก็เข้าสู่ recession แล้วยุโรปก็ยังจะต้องส่งเงิน 2% ของ GDP ไปช่วยสหรัฐอเมริกาในการทำสงครามอยู่ Furious farmers drive their protests home to the European Union. ทำไมสหรัฐอเมริกาถึงเป็นประเทศที่สามารถยึดเงินในระบบของรัสเซีย 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ทำไมสหรัฐอเมริกาถึงสามารถสั่งให้ประเทศพันธมิตรนั้นเลิกขายชิปให้จีนแล้วทำไมประเทศพันธมิตรเหล่านี้ถึงจะต้องทำตามที่สหรัฐอเมริกาต้องการด้วยล่ะตกลงสหรัฐอเมริกามีสมบัติอะไรที่โลกต้องกลัวขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามช่อง Sai Money Monster นะคะก็ยอดวิวเยอะดีจริงๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจคำติชมอะไรต่างๆนานาซึ่งถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าช่องเราทำแล้วมันพัฒนาขึ้นนะซึ่งเงินที่ทรายได้มาทรายก็เอาไปให้กับทีมงานของทรายที่จะสามารถพัฒนาคุณภาพของงานได้มากขึ้นสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ Exclusive มากขึ้นถ้าใครสนใจที่จะสนับสนุนช่อง Sai Money Monster นะคะก็สามารถสนับสนุนได้ทางนี้เลยค่ะชึ่ง QR Codeหรือแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราก็เป็นกำลังใจมากมายเลยค่ะโอเคขอบคุณค่ะไปต่อกันเลยกับเรื่องราวของวันนี้นะคะที่ทรายตั้งใจหาข้อมูลมาให้เลยว่าสหรัฐอเมริกามีสมบัติอะไรทำไมโลกถึงจะต้องกลัวเขาด้วยทำไมถึงจะต้องทำตามด้วยเขาควบคุมโลกได้ยังไงเริ่มจากสมบัติอย่างที่1ของสหรัฐอเมริกาเลยนะคะก็คือสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีกองกำลังทหารใหญ่ที่สุดในโลกค่ะสหรัฐอเมริกานะคะมีฐานทัพอยู่ทั่วโลกมากถึง750ฐานทัพในทั้งหมด80ประเทศทั่วโลกค่ะอันนี้ก็คือตัวเลขที่รายงานมาจากอัลจาเซรานะคะมีทั้งกองทัพอากาศกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพเรือก็มีทั้งกองทัพแบบชายฝั่งแล้วก็กองทัพแบบใต้น้ำรวมถึงกองทัพแบบอวกาศด้วยและที่บอกไปว่า750อันนั้นก็คือฐานทัพแต่ยังมีที่เป็นแค่กองร้อยอีกนะคะซึ่งกองร้อยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกระจายอยู่ทั่วโลกตามข้อมูลที่อัลจาซีรารายงานก็คือ 173,000 กองร้อยในทั้งหมด159ประเทศทั่วโลกค่ะก็คือคิดว่านอกจากขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ที่เหลือก็คือจะมีกองทัพของสหรัฐอเมริกาอยู่นั่นเองซึ่งฐานทัพของสหรัฐอเมริกานี้นะคะทั้งหมดเนี่ยยังเปิดใช้งานได้ดีอยู่ด้วยเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีการแบ่งเงินมาเลยปีละ100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะทำให้ฐานทัพของสหรัฐอเมริกาทั่วโลกนะยังเปิดใช้งานได้อย่างเต็มที่อยู่ซึ่งงบการทหารของสหรัฐอเมริกาก็มากที่สุดในโลกมากแบบมากแหลมเลยค่ะเพราะว่างบประมาณทหารของสหรัฐอเมริกาปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะสูงถึง 916,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งไอ้งบประมาณก้อนนี้อันดับ1นะมันเท่ากับประเทศที่มีงบประมาณอันดับ2ถึง10 ประเทศรวมกันเลยตั้งแต่จีนรัสเซียอินเดียซาอุดิอาระเบียอังกฤษเยอรมันยูเครนฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลีใต้10ประเทศรวมกันเนี่ยยังไม่เยอะเท่าสหรัฐอเมริกาอันดับ1เจ้าเดียวเลยซึ่งที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาสามารถที่จะมีงบทางการทหารหรือว่าใช้จ่ายทางการทหารได้เยอะขนาดนี้คือไม่ได้เอาออกมาสุรุ่ยสุร่ายเฉยๆเขาก็มีการวางแผนซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีรายได้จากอุตสาหกรรมทางการทหารก็หรือว่า defense industry เยอะมากเหมือนกันด้วยซึ่ง defense industry ของสหรัฐอเมริกานะคะตามข้อมูลของ Mordor Intelligence บอกว่ามีขนาด market cap มากถึง 39,777 ล้านดอลลาร์สหรัฐและจะขยายไปเป็น 367,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2029 ด้วยค่ะซึ่งสิ่งที่ว่ามานี้ก็คือสมบัติอันดับ2ของสหรัฐอเมริกานะคะก็คือการมีอาวุธสงครามที่ไฮเทคและเยอะที่สุดในโลกค่ะซึ่งอาวุธสงครามเนี่ยถ้าจะพูดกันให้เห็นภาพชัดเจนนะมันก็คือเครื่องจักรปลิดชีวิตมนุษย์ที่ไฮเทคที่สุดและมีจำนวนมากที่สุดเป็นของสหรัฐอเมริกาค่ะผู้เล่นหลักในวงการค้าอาวุธสงครามของสหรัฐอเมริกาอันดับ1เลยนะคะLockheed Martin
ทำรายได้ไปเมื่อปีที่แล้วก็คือ 63,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่ง Lockheed Martin นะคะมีอาวุธแบบครบวงจรเลยค่ะครอบคลุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศทางน้ำก็มีตั้งแต่บนผิวน้ำใต้ผิวน้ำทางแล้วก็บนอวกาศด้วยนะและที่สำคัญเลยก็คือมีอุปกรณ์สงครามสำหรับการทำไซเบอร์วอร์แฟร์สงครามที่ทันสมัยที่สุดของโลกใบนี้ก็คือการโจรกรรมข้อมูลแล้วก็การปกป้องข้อมูลการแฮ็กข้อมูลนั่นเองไซเบอร์วอร์แฟร์นั่นแหละแล้ว Lockheed Martin ไม่ได้ออกแบบแค่อาวุธสงครามด้วยเขายังมีการออกแบบการจัดทัพด้วยอย่างอันนี้นะคะที่เขาแบบโปรโมทก็คือการจัดทัพแบบอินทรเกตค่ะก็คือรวมมันให้หมดเลยทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศเพื่อการโจมตีที่ได้อานุภาพสูงที่สุดอันดับ2 RTX ค่ะทำรายได้อยู่ปีละประมาณ 39,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่ง RTX เนี่ยเขาจะเน้นเทคโนโลยีแบบทางอากาศเครื่องบินอะไรแบบนี้และอันดับ3ค่ะ Northrop Grumman ทำรายได้ถึง 32,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะเขาเน้นเทคโนโลยีทางอวกาศแล้วก็ยานพาหนะใต้น้ำอย่างอันเนี้ยใช่เห็นแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันก็คือมันตราเรนะคะซึ่งถูกออกแบบมาให้เป็นเรียกว่าปลากระเบนได้ไหมมันเหมือนปลากระเบนที่ลงไปใต้น้ำอ่ะทางบริษัทเขาบอกว่าไอ้เจ้าเรือดำน้ำอันนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนฝันร้ายใต้น้ำของศัตรูที่ทั้งโจมตีได้เร็วและแรงมากๆด้วยค่ะแล้วนอกจากบริษัทค้าอาวุธที่ใหญ่ที่สุด3อันดับแรกของโลกที่เป็นของสหรัฐอเมริกานะคะเรามาดูชาร์ตนี้เลยจะเห็นว่าสีเขียวๆเนี่ยเห็นไหม3อันดับแรกคือของสหรัฐอเมริกาสีเขียวคือของอเมริกาแล้วในท็อป 25 หรือว่าบริษัทค้าอาวุธที่ใหญ่ที่สุด25อันดับแรกของโลกนะคะก็ยังมีสีเขียวๆซึ่งเป็นของสหรัฐอเมริกาอีกหลายบริษัทเลยค่ะและด้วยความที่สหรัฐอเมริกาเป็นชาติที่ผลิตอาวุธสงครามได้มากที่สุดในโลกทำให้เขาเนี่ยมีสมบัติข้อ3ที่โลกต้องกลัวก็คือพันธมิตรที่ผูกกันไว้ด้วยความสัมพันธ์ทางอาวุธสงครามค่ะสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ส่งออกอาวุธได้เงินมากที่สุดในโลกนะคะก็คือ 51% ของโลกเป็นของสหรัฐอเมริกาแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อขายอาวุธกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบมีตังค์แล้วบอกว่ามีเงินขอซื้อหน่อยไม่ได้นะมันไม่ง่ายขนาดนั้นสหรัฐเขาไม่ขายให้ค่ะเพราะว่าการจะซื้อขายอาวุธกับสหรัฐอเมริกานั้นมันจะต้องมีการทำข้อตกลงมีการทำข้อแลกเปลี่ยนมีการทำข้อจำกัดพันธสัญญาว่าสามารถใช้ได้เท่านี้นะใช้ไม่ได้เท่านี้นะและสหรัฐอเมริกาจะได้อะไรด้วยจากการที่ขายอาวุธให้กับประเทศนั้นๆซึ่งข้อมูลจาก Stockholm Peace Research Institute หรือ SIPRI นะคะบอกว่าสหรัฐอเมริกามีการขายอาวุธให้กับประเทศทั่วโลกทั้งหมด103ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะซึ่งชาร์ตเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเจนถึงความเชื่อมโยงระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกากับอีกหลายประเทศเลยที่ซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาซึ่งอเมริกาจะขายให้เยอะก็ต่อเมื่อเขาได้ผลประโยชน์จากที่นั่นเยอะเช่นขายให้ซาอุดิอาระเบียเยอะเป็นอันดับ1ใช่ไหมก็เพราะว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาจะต้องไปปกป้องทรัพยากรของเขาที่นั่นด้วยหรือว่ายังขายให้ญี่ปุ่นเยอะๆเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นแนวรบเป็นเกาะแนวรบที่สำคัญที่เอาไว้ใช้ป้องกันจีนศัตรูอันดับ1ของเขานั่นเองและสมบัติข้อที่4ของสหรัฐอเมริกาที่โลกต้องกลัวนะคะก็คือหัวรบนิวเคลียร์ค่ะตามข้อมูลของ SIPRI อีกแล้วสหรัฐอเมริกามีหัวรบนิวเคลียร์มากถึง 5,224 ลูกนี่ก็คือฟุตเทจจาก CNN นะคะเป็นการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาของจริงในช่วงปี 1945 ถึง 1962 ค่ะตัวอย่างความรุนแรงของแต่ละลูกนะคะก็หนักๆทั้งนั้นเลยที่เคยเทสมานะอย่าง Ivy Mike ค่ะขนาด 1,400 กิโลตันทดสอบไปเมื่อปี 1952 Castle Bravo ขนาด 15,000 กิโลตันทดสอบไปเมื่อปี 1954 แล้วก็อย่างเช่น B41 นะคะเป็นลูกที่รุนแรงที่สุดของสหรัฐอเมริกาขนาด 25,000 กิโลตันค่ะและในเมื่อสหรัฐอเมริกามีทั้งฐานทัพไปทั่วโลกแล้วมีทหารกระจายอยู่ทั่วโลกแล้วมีอาวุธสงครามที่ทันสมัยแล้วก็เยอะที่สุดในโลกแล้วมีหัวรบนิวเคลียร์ที่มีกำลังอานุภาพทำลายล้างสูงแล้วสมบัติข้อที่5ของสหรัฐอเมริกาที่โลกต้องกลัวก็คือเขาเป็นประเทศที่พูดจริงทำจริงและเด็ดขาดค่ะซึ่ง
หลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์นะคะก็ทำให้ประธานาธิบดีแฟรงกิน รูสเวลต์ประกาศสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นทันทีวันหลังจากนั้นเลย I ask that the Congress declare that since the unprovoked and dastardly attack by Japan on Sunday, December 7th, 1941, a state of war has existed between the United States and the Japanese Empire. จากนั้นนะคะสหรัฐอเมริกาก็ส่งสิ่งที่เจ็บแสบมากกว่าการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ไปใส่ลงญี่ปุ่นเลยค่ะนั่นก็คือระเบิดนิวเคลียร์ที่ชื่อว่า Little Boy ไปลงที่ฮิโรชิมานะคะทำให้มีคนญี่ปุ่นเสียชีวิตจากระเบิดลูกนั้นทันที 70,000 คนบาดเจ็บและเสียชีวิตตามมาอีก 70,000 คนหลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ทิ้งไว้แค่นั้นค่ะยังส่ง The Fat Boy ไปลงที่นางาซากิซ้ำเติมอีกด้วยทำให้ผลจากกัมมันตภาพรังสีและความสะทกสะเทือนจิตใจยังอยู่ตรงนั้นยังอยู่กับคนญี่ปุ่นจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะซึ่งเอาจริงๆสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีจำนวนลูกระเบิดนิวเคลียร์เยอะที่สุดในโลกนะคะเยอะที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่รัสเซียแต่เขาเป็นประเทศเดียวที่เคยเอาระเบิดนิวเคลียร์ไปปล่อยใส่พลเมืองของประเทศอื่นค่ะซึ่งที่เล่ามาข้างบนนี้นะคะก็คือเรื่องที่มันสะเทือนเกี่ยวกับความมั่นคงความปลอดภัยแล้วก็ชีวิตของคนทั้งประเทศทั้งโลกอ่ะคือถ้าบอกว่าคนเนี้ยเขาแข็งแรงมากเลยนะเขามีอาวุธเยอะมากเลยนะกล้าหือกับเขาไหมอ่ะแค่นี้ก็ไม่กล้าหือกับเขาแล้วแต่นอกจากเรื่องของชีวิตแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกายังมีตัวประกันเป็นทรัพย์สินของประเทศและโลกใบนี้ด้วยเพราะสมบัติข้อที่ 6 ของสหรัฐอเมริกาที่เป็นอาวุธทางเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุดก็คือดอลลาร์สหรัฐค่ะเพราะตั้งแต่ปี 1971 เป็นต้นมาตั้งแต่ที่ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันประกาศว่าไม่เอาทองคำมาค้ำเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วนะจากนั้นเป็นต้นมาดอลลาร์สหรัฐก็เลยได้เล่นบทเป็นเงินที่ค้ำค่าความมั่งคั่งของเงินประเทศอื่นค่ะได้กลายเป็นตัวเงินสกุลกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนไปทั่วโลกนะคะแล้วก็ทุกประเทศยังใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศอีกด้วยประเทศไทยเองก็ถือดอลลาร์สหรัฐเอาไว้เยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเงินดอลลาร์สหรัฐหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาและมันก็เลยทำให้ทุกสกุลเงินในโลกนี้นะคะที่มีการค้าขายกันเนี่ยจะต้องถูกผูกคู่ไว้กับเงินดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเงินดอลลาร์สหรัฐมันแข็งเงินคนอื่นก็จะอ่อนหรือถ้าเงินดอลลาร์สหรัฐมันอ่อนเงินของคนอื่นมันก็จะแข็งดังนั้นเศรษฐกิจการเมืองนโยบายทางการเงินของสหรัฐอเมริกาที่มีผลกับดอลลาร์สหรัฐนั้นจึงมีผลกับเงินสกุลอื่นๆด้วยและดอลลาร์สหรัฐยังเป็นตัวกลางการแลกเปลี่ยนค้าขายสูงถึง 88% ของโลกใบนี้นั่นแปลว่าดอลลาร์สหรัฐนั้นมันแทรกซึมเข้าไปในทุกๆระบบการเงินระบบเศรษฐกิจจนแยกไม่ออกแต่ถามว่าดอลลาร์สหรัฐนั้นถูกควบคุมโดยใครดอลลาร์สหรัฐก็จะต้องถูกควบคุมโดยสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะแล้วการควบคุมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ระบบมันไม่ใช่แค่ใช้เครื่องมือดอกเบี้ยนโยบายอะไรอย่างนี้ในการควบคุมดอลลาร์สหรัฐซะหน่อยเขามีอำนาจในการควบคุมดอลลาร์สหรัฐจนถึงขั้นสามารถยึดดอลลาร์สหรัฐในระบบของใครก็ได้มันก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกามีอำนาจที่จะสามารถยึดเงินดอลลาร์สหรัฐของรัสเซียในระบบ SWIFT ได้ไปถึง 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าจะสามารถสั่งแซงชั่นธนาคารที่ทำธุรกรรมกับรัสเซียก็ได้หรือว่าจะสามารถสั่งแซงชั่นใครที่ทำไม่ถูกใจสหรัฐอเมริกาและยึดเงินดอลลาร์สหรัฐหรือแค่ฟรีซเงินดอลลาร์สหรัฐตรงนั้นเอาไว้เลยก็ทำได้ใครอยากดูรายละเอียดเรื่องนี้ก็ไปดูได้ในคลิปยิงกราดธนาคารทั่วโลกและสมบัติข้อสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกามีแล้วมันจะต้องทำให้หลายๆคนกลัวแน่ๆก็คือสหรัฐอเมริกามีทองที่หลายประเทศทั่วโลกเอาไปฝากเอาไว้ที่ Federal New York มากถึงเป็นทองแท่งนะมากถึง 507,000 แท่งหรือคิดเป็นน้ำหนักมากถึง 6,331 ตันนั่นแปลว่าอย่าหือแรงเดี๋ยวไม่ได้คืน